เริ่มจากนอนกลางแขนตั้งขาฝั่งที่ต้องการจะบิดตัวไขว้ขามาอีกฝั่งหนึ่งจากนั้นค่อยๆบิดลำตัวโดยพยายามไม่ให้แขนบิดตามมาก็คือพยายามตรึงแขนไว้กับเบาะให้มากที่สุดบิดโดยใช้แรงจากขาเป็นหลักเกร็งค้างไว้ 10-15 วินาทีแล้วค่อยๆบิดกลับตั้งขากลับสู่ท่าเริ่มต้นทำซ้ำ5-10 ครั้งช้าๆ